วัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยวันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวปรานบุรีครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่นี่อำเภอปรานบุรีมาพาทุกท่านมาชมชายหาดนี่เป็นชายหาดที่เขาขึ้นป่าบรรยากาศดีครับเสียงลมพัดน้ำทะเลคลื่นชาวประมงเสียงคลื่นใสเอาละครับดูกันเพลินๆครับสำหรับคลิปนี้